สายตาแบบนี้คนดูจอไม่ไปถ้าเธอแบบนี้คนดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยไหนเลยยังไม่เชื่อใจว่าตัวว่าคนหน้าตาดีหลายคนแต่ก็มีที่ไม่ต้องเลยสักคนแต่ที่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเธอมันดูฉันไม่มีเจอคนยอมโดนเพื่อจะโกหกคนที่ผู้เชื่อเธออยากเป็นเธอ